คนร้ายลอบวางระเบิดปั๊มพีที3 จุดในยะลาปัตตานีเจ็บ1 รายเจ้าหน้าที่เร่งคุมพื้นที่ตามตัวคนร้ายให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเมื่อวันที่19 มิถุนายน 2519 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้ารับแจ้งเหตุกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดสถานีบริการน้ำมันพีทีพร้อมกันรวม3 จุดในพื้นที่2 จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและมีประชาชนได้รับบาดเจ็บ1 รายสำหรับพื้นที่จังหวัดยะลาได้รับรายงานเกิดเหตุจำนวน1 จุดที่สถานีบริการน้ำมันพีทีสาย 15 ตำบลสะเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่วนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีได้เกิดเหตุรวม2 จุดได้แก่สถานีบริการน้ำมันพีทีสาขาปาวาอำเภอสายบุรีจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวน1 รายและสถานีบริการน้ำมันพีทีสาขาปิยาอำเภอยะริงการก่อเหตุในสถานีบริการน้ำมันซึ่งเป็นสถานีบริการประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมากสะท้อนให้เห็นถึงการไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้บริสุทธิ์สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่เจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนเข้าควบคุมพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินการตามขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มกำลังเพื่อเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมทั้งเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอประณามการใช้ความรุนแรงที่มุ่งสร้างความหวาดกลัวและส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์พร้อมยืนยันว่าทุกหน่วยงานจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อคลี่คลายสถานการณ์นำผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างยั่งยืน